สวัสดีครัสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พวกเราชนะแฟนบอยจ้ามาแล้วจ้าเมาส์มอยจากสคริปต์รีแคปจาก EP 1ของต้นส้มต้นอยู่บ้าส้มนเขาแต่ผลส้มหล่นมาบ้านเราตลอดเลยโอ้โหโอ้โหเต็มด้วยนะจ๊ะพูดถูกเป็น พูดถูก Orange สักที Four ต้องพูดสู่เพราะฉันเปิดดูเปิดอ่านอยู่ สิ่งที่เราควรจะทำต่อจากนี้ไปเราจะประกาศกล้าวไว้กับทุกๆคนว่าเราจะเรียกแค่ต้นชมจบอืมต้นส้มประหยัดน้อยไม่ต้องไปยาน้อยค่ะไม่มีค่ะต้นส้มอ้าวเหรอแล้วจบเลยต้นส้มปลายานโอเคใหญ่ได้ไหมเพราะไม่ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะถามว่าไปยาน้อยคืออะไรคะคืออะไร อีก ประหยัดน้อยคือเลข 9อืมปลายานน้อยคืออยู่ที่นอหนูกดชิปแล้วก็นอหนู ชิปนอหนูแล้วก็รอลิงแล้วก็ชิปนอหนู ปลาถ้ายานน้งานทุกคนต้องอยคือมีตัวเดียวถ้าปลายานใหญ่คือมีสองมีอ๋อลอลิงอยู่ตรงกลางด้วย เอเก้ารออเก้าไงเก้ารตอนแรกอเก้าตอนเด็กๆ909ถ้างานใช้ตอนก็ ไหนแล้วนะ9 รอ 9อ่ะ หยุดค่ะหยุดย้อนพอค่ะยิ่งค่ะย้อนจะรู้สึกยิ่งแก่ค่ะเข้าซีหยุดรีส์ดีกว่า หยุคุณคดค่ะ รูไม่มาด้วย ครูมาเข้าซีด่าด้วยเนี่ยรีส์ดีกว่าอย่าให้ป้าได้ตรวจเทปเดี๋ยวป้าแล้วตอวีนนนั้นย้อนยุคไปละย้อนไปอะไรนะ199เลยนะ1998 99นะเมื่อกี้ใช่ปะไม่ไม่25อะไรนะเก้าเก้าเพราะว่ามสามอ่ะมัน99ไง1999ไงก็เหรอก็เขาเขียนก็บอกเหรอเก้าก็ปีเจ็ดเก้าแปดสี่สองเก้าเก้า43แถวนั้นน่ะเพราะว่าขึ้นมเก้าเจ็ดเก้าแปสี่ดเก้าเก้าไงนางจะปี 2000ไงใช่ปะ41ใช่ไหมนางไม่บอกว่าเพราะเมื่อกี้สี่หนึ่งอะนางขึ้นนางตอนนั้นอยู่ม.219981998แล้วก็1999ม 3ไงแล้วก็สออืงพันขึ้นมมสี่แสดงว่าประมาณช่วงประมาณถ้าสองพันก็2543ใช่ปะ 2,000เหรอใช่543บวก543ไงเอาคอสอบเอวกห้าอสี่สามโอ้ยมันจะได้เป็นคอสอถูกต้องไงถ้างานโกะอายุเท่าฉันนะใช่เหรอจุกเพราะว่าถ้าปี2000ฉันน่าจะขึ้นม.ปลายจุจุกจะเอาโปรเกรสไปอายุเท่าจุกไม่ได้นะ เดี๋ยวนะไม่ใช่ละ เธอคะห ฉัยุดค่ะนก็เข้าซีรีส์จำไม่ค่ะเธอไม่ได้นะ ต้องมาเอารีเลทกับตัวเองค่ะหยุดค่ะสุดท้ายคือแกจบนะอีลุงป้าทั้งหลายเนี่ยแกค่ะก็ก็เมื่อวานเขามีงานเปิดอีพีใช่ไหมเมื่อวานบอกเออว่าเออถึงไปโพสต์ทวิตว่าเป็นเหลน ถูกไม่ใช่หลานแล้วนะ ไม่ได้หลาอันนี้เลนแล้วต้องกล้ามเป็นเหลนแล้วนะนแล้วฉันนับแล้วจริง นี่คืออยู่ชั้นเดียวกัน โกเราก็เป็นเพื่อนถ้าเมื่อตอกันนะโกนนู้นใช่ก็ถ้าตอนปี 2000น่ะลุงขึ้นมอนเอ้ยมหาลัยปี 1ไงลุงขึ้นมเอหาลัยปี 1 อ แก่มากลูก อย่ามาพูดได้ไหมเมื่อกี้อะไรนะวัยหนุ่มอายุ 16ในเรื่องพูดน่ะวัยหนุ่มอายุ 16เแล้วมันสะเทือนออใจพวกเราไหมล่ะวัยชราอายุ 40กว่าสะเทือนใจไหม โทษนะเจ๊กเงียบเลยเห็นไหมเจ๊กไม่พูดเลยเดี๋ยวเข้าตัว กูจะพูดทำไมเข้าเรื่องเถอะเราอ่ะเนี่ยนอกเรื่องมันเยอะแล้วเนี่ยแค่เอแค่ให้รู้อว่าย้อนแล้วกูทันแต่ว่าจบเออเอ้ยแต่เอาจริงๆหลายๆเรื่องพอซีรีส์นำเสนอมันก็ทำให้เรานึกย้อนไปเนอะว่าต้อง อย่างเออในเรื่องสมัยนั้นมีร้านมันเป็นแบบเช่านี้แบหนังสือบนั้นการ์ตูนอย่างเงี้ยเอนั่นก็คือเราอโอเคยุคนั้นเลยนั่นน่ะยุคนั้นแหละหนังมันสือเฟื่องฟูการ์ตูนร้านเช่าหนังเรื่องสือการ์ตูนตเฟื่องฟู่างในยุคนั้นน่ะยุคปีสองเห็นไหมพันๆใช่ว่าอุปกรณ์สื่อสารไม่มีใดถูกจะซื้อๆทุกอย่างของก็ต้องอยู่บนไปร้านโชว์ห่วย ใช่โอ้ไม่มีนะพวกซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างนี้พวกร้านสะดวกซื้อยังไม่ได้เยอะไม่มีเลมันมียแต่มันไม่ได้เยอะขนาดปัจจุบันนี้ใชมันมีแบบ่นั้นเดี๋ยวนะเขาเรียกอะไรนะหลายกิโลจะเจอสักร้านหนึ่งสมัยก่อนณปีนั้นหรอยุคนั้นสะดวกซื้อก็ยังไม่มีอะลุงมีมีแต่มีแล้วร้านโชว์เซเว่นมีแล้ว ถ้าปี 87นะยังไม่อันนั้นไม่ใช่87นี่99998เก้าแปปีสองดพันน่ะยุคเก้าแปมิลเลนเนียดเพิ่งเริ่มมมันมีปีสองแล้วพันมีแล้เพิ่งเริ่มวเพิ่งเริ่มีแล้วแต่มเพิ่งเริ่มมันไม่ได้หาได้ง่ายกันแบบนี้ไงใช่แต่ที่สำคัญเลยถ้าสังเกต
ไม่มีโทรศัพท์มือถือนะจ๊ะเห็นไหมถูกต้องในเรื่องอ่ะไม่มีดีขนาดไหนแล้วเขาไม่ให้เด็กพกเพจเพจเอออย่าง ยุคนั้นน่ะมีเพจเจอร์ใช้นะยุคนั้นน่ะใช่เพจเจอประมาใช่ณปีเก้ากว่าแล้วแหละเออยุคนั้นเพจน่ะเป็นเจอร์ตอนจะเป็นฉันอยู่มเพจเจอร์ต้นเออจะเพราะเป็นนั้นนี่มเพจเจอร์ปลายมันต้องมีแล้วใช่แล้วพอถัดมาอีกสักหน่อยจะเป็น PCT ไง2,000นิด2,000ต้นๆน่ะเออใช่เออเอเอออเตายออแล้วเออพูดเดี๋ยวเบาๆก็เจ็บถ้ามีซีนต่อเน็ตแล้วมีนะกูจะเลิศมากบายเลยนะ เอาอัพปี๊ปี๊ ซีอุ้ยนต่ออย่างเงี้ยเหรอต่อหาไม่ได้เน็ตน่ะ แล้วมะ ไม่มีมันต้องใช้ซาวเอาไม่มีทาเอองเลยใช่จ้าปี๊เออแต่ว่าฉันคาดหวังอย่างหนึ่งอยู่นะว่าทธรรมก๊อตยากเออเออยุคนั้นเอ้ยไม่นะจูกยุคนั้นไม่ธรรมก๊อตแล้วนะถ้ายุคธรรมก๊อตลุงยังอยู่มัธยมอยู่เลยจริงเหรอเออยุคนั้นไม่ได้เลี้ยงธรรมก๊อตแล้วนะอ๋อไม่ฉันเลี้ยุคปียงไงแสปีดงว่าสองพันฉันเล่นทีหลังเล่นไงช้าเหรอ เล่นช้าบ้านไม่ค่อยมีตังค์อ่านแต่หนังสือการ์ตูนอ่ะอันนี้เนี่ยเขาก็แล้วเราก็ออกนอกเรื่องอีกแล้ว เห็นไหมเออบอกให้กลับมาซีรีส์เพราะมันเป็นเรื่องในยุคพวกเราไงพวกเรามันก็อารมณ์ใช่ไงร่วมก็เป็นความทเขาให้คุยรงจำซีรีส์ร่วมอ่ะแล้วก็เอาตัวเองใส่เข้าไปนิดหน่อยไม่ใช่เอาเออตัวเองเป็นหลักความซีรีส์เป็นรทรงจำองไม่ได้ร่วมอ่ะจริงอ่ะเนื้อเรื่องก็เป็นการที่อาโกโกเนี่ยเป็นเจ้าถิ่นประจำซอยแล้วกันแล้วก็มีอืมเพื่อนก็เป็นบ้านใหม่เข้ามานายกอบตผู้กว้างขวางเออก็รู้จักผู้กองขวางรู้จักไปทุกซอยอืมใช่แล้วก็เพื่อนบ้านใหม่ดันมีเพื่อนต้นส้มบ้านย้ายมาใหม่สงสัยว่าถ้าอย่างนี้ต้นส้มมันเพิ่งมีเหรอมันมีอยู่แล้วมันเพราะว่าน่าจะถ้ามันมีมีอยู่แล้มานานวมันน่าจะแล้วอ่ะติดมีโกบ้านอยู่เออก็จะแบบตินี้ป่ะดบ้านอยู่แล้วเออหรออืมเพราะฉันมีความรู้สึกว่าเอ๊ะส้มมันก็น่าจะหล่นแบบเนืองไม่นะก็ไม่น่าจะไอ้นี่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็อันเขาก็กินนี้เหมือนแบบกันเนืองไม่เห็นเหรอตอนที่เขาเล่าให้ฟังที่เพื่อน3 คนมานอนกันอยู่ใต้ต้นใต้แคร่อันนั้นน่ะมันก็หล่นอืมมาปกติอยู่แล้วหล่นอ่ใส่หัวนางาก็หยิบแอบเอากินไงเพราะอืมันหหรือว่าสล่นมาบ้านอยเราอ่ะอืม หรือว่าสอยโอ้ยฉันไม่หรอกฉันก็กระโดดหยิบเลยจ้ะหรือว่ายุคถ้าเป็นฉันตอนนั้นที่นางกินครั้งตอนนั้นน่ะมันเปรี้ยวอยู่เริ่มไงสอยแล้ปัจจุวบันนี้หวานแล้ว ว้าว อ๋อเพราะว่าต้นมันค่อยๆโตไงเออนางก็เพิ่งโตมาทันกินพอดีอย่างนี้เอออะไรอย่างนี้ แต่อันนี้ก็เปรี้ยวอยู่นะฉันเห็น ก็เลยถามก็เลยถามถ้าไปตมีโอกกลงหนูตกลเปรี้ยวหรืองอร่อยหนูหวาใช่ไหมลูกนลูก ถ้ามีโอกาสอยากจะถามโปรเกรสว่ามันหวานหรือมันเปรี้ยวว่าอารมณ์นั้นน่ะอารมณ์ที่ในเขาเรียกอะไรตามบทอ่ะมันต้องเปรี้ยวหรือมันต้องหวานซีนนั้นแล้เวส้มที่หนูออกินเข้าไปนะในซีนน่ะมันเปรี้ยวหรือมันหวานต้องถามอย่างนี้นะอ๋อไม่คือส้มต้องถามว่าส้มตามที่คุเนื้อที่เรื่องเนี่ยมันต้องหวานหรือเปรี้ยวถูกเออ ถูกไหมแต่แล้วแล้วส้มกินเข้าไปส้มจริงแล้วเป็นยังไงส้มจริงอันนั้นน่ะเป็นยังไงอะไรแล้วส้มที่พี่นิวให้มานั้นน่ะหวานหรือเปรี้ยวใช่เออไหมนั่นแหละส้มอันนั้นหนูเลยทำหน้าแบบนั้นบอกดิลุงป้าดูไม่ออกเลยว่าหนูเปรี้ยวหรือหนูตกลงหวานหหวานรือเปรี้ยวใชแต่รู้สึกได้่ว่าหนูน่าจะเปรี้ยวมันน่าจะมากกว่าเปรี้ยวเออใช่เรารู้สึกว่าเปรี้ถ้ามันยวมากกว่าถ้ามันเปรี้ยวก็ต้องไปจัดการป๊านะจ๊ะป๊าป้าคือใครอ่ะตอนสัมภาษณ์โอฮะเคเล่าว่าคุณนิวอ๋อใส่ชุดเหมือนเหมือนพ่อเหมือนพ่อคุณพ่อไม่แต่เพราะตาว่าต้นยแล้วส้มไม่มีคนอยู่บ้านนานไงฝั่งนู้นใช่ไหมล่ะงูมันเลยเลื้อยผ่านไงมันเลยเปรี้ยวทำไมไม่ใช่แตงเพราะ กวาค่ะอันนั้นมันฝาดด้วยค่ะไม่ใช่เปรี้ยวด้วยค่ะคุณพี่อะมาผิดทุกอย่าง ประธานโทษเอาแกะแผ่นเชื่อมโยงอันไหนมาใช้วะพี่งูคะเลื้อยผ่านนี่คือพี่คะเอาตำราเรียนสมัยไหนมาคะแต่ลุงว่าเมื่อก่อนถ้าบ้านหลังนั้นมีคนอยู่ก็น่าจะสนิทกันกับบ้านโกเลยเพราะโกมันดูเขาเรียกอะไรนะเป็นสนิทมิตรเลยกับทุกบ้านเขาตัวเออได้จากพ่อจากแม่แหละแต่ทีเนี้ยคือพอบ้านย้ายมาใหม่ปุ๊บมันเป็นอีกคนหนึ่งแล้วไงนางก็เลยแบบอาจจะไม่ได้ไปขอเขาอะไรอย่างเงี้ย
ถูก ต้นหมาแต่ยถึงส้มจะบอกว่าอะ ถ้าแถวบ้านฉันมีคนมาใหม่ฉันก็จะเหมือนกันนะ แอบกวาดขยะเหรอกวาดขยะหน้าบ้าน ขยับไปไปแบบทีละนิดใช่ไหมค่อยกวาดไปอืทีละนิดใช่ไหม มแล้วก็ไปหไปวังดียืนให้กวาดหน้าอาหารปลาบ้านเขาอยู่ให้ด้วยอะไรอย่างนี้เหรอ เออแล้วถ้าผ่านมาก็อ้าวเพิ่งมาใหม่เลยเอออะไรอย่างนี้แล้วเนี่ยมันเป็นเขาเรียกอะไรนะสังคมของคนที่ย้ายบ้านเข้ามาใกล้ๆกันแล้วทำกับข้าวไปให้อย่างเงี้ยมันก็จริงอะเนาะอืมต่างจังหวัดทำตีเป็นแบบนี้เนาะสนิทเขาเรียกอะไรเหมือนตีสนิทสร้างอะไรนั่นแหละสร้างสัมสร้างแบบว่าพันธภาพสร้าเอองอะไรข้ามบ้าน อย่างเงี้ย ใช่ปฏิสัมพันธ์สร้างปฏิสัมพันธ์เพราะว่าจริงๆอ่ะพอเรารู้จักมักคุ้นกันเราไม่อยู่บ้านคนข้างก็บ้านเขาก็อาจจะฝากดูช่วยดูช่วยดูได้ให้ได้อะไรใชอย่างเงี้ย่เออมันจะเป็นอย่างนี้แหละเนาะทำกับข้าวแล้วก็มามาให้ข้างบ้านถูกต้องเวลาอืแบบเฮ้ยมมีงูเข้าบ้านก็จะมาช่วยกันหรือไม่ก็เนี่ยสอยส้มนั่นแหละมาให้ที่ข้างบ้านก็ได้ถ้าจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออไอ้ส้มก็ดกนะเออจริงมีให้สอยเรื่อยๆเลยนะแล้วก็สุกตลอดสุกเยอะเลิศด้วยตรงนี้ละเยอะจริง แล้วก็ส้มเมนาอ่ะรินด้วยนะเออไม่ใช่ส้มันเลิศมเขียวหวาน มันเลิศตรงนี้ละอ่ะกลับมาโกหน่อยโกก็มีเพื่อนอีก2 คนอืมออก้าออกัสกับออก้าเราเพิ่งรู้ว่าเป็นพี่น้องกัน เออ อืม ไม่วันนั้นน่ะที่เฟิร์สอีพีที่ไปสัมภาษณ์กันมาลุงก็นั่งเอดูไลอฟ์อยู่น้องก็พูดนั่นแหละว่าเป็นพี่น้องเขาเรียกอะไรนะเป็นพี่น้องแต่พี่น้องไม่คิดว่า2 คนเนี้ยจะเป็นพี่น้องกันใช่คือเราเห็นหน้าไม่ค่อยเหมือนกันเราก็เลยแบบอ๋อนึกว่าเป็นเพื่อนกันเฉแล้วอายุยเท่ากันด้วยนะเพราะเรียนม.4เหมือนกันเพราะเรียนม.3เหมือนกันแสดงว่าคนหนึงต้องสอบตกเหรอไม่ๆไม่ก็คนหนึ่งอาจจะเรียนเร็วเข้าออกัสสอบตกเรียนเร็วหัวปีท้ายปีอย่างนี้ ถ้าเกิดปลายปีอ่ะจะเรียนไวก็คือคนนู้นเกิดจะเข้าไวคนแรกหมายถึงว่าคนหนึ่งเกิดต้นปีคนหนึ่งเกิดปลายปีอย่างนี้ป่ะใช่แล้วก็ฝากเข้าพร้อมกันเออ ก็ดีอย่างนี้แต่ว่าแก๊งนี้3 คนก็สนิทกันมันชอบฉากที่ได้ห้องใหม่อ่ะ หนังสือ ฉัโป้นชอบเหรอแต่พอฉากที่หยิบหนังสือแต่พอออกมา เปิด อ่ะและจริงๆยุคนั้นก็เป็นแบบนั้นแหละเอาดียุคนั้นไม่สามารถเปิดจอแล้วจะเห็นๆถูกยุคนั้นต้องวิ่งไปหาซื้อหนังสือเอาซื้อหนังสืออะไรแบบนั้นแหละหรือไม่ก็อาจจะไปหาหนังสือมาจากไหนก็อย่าสักอย่างหนึ่งหนังสือก็ขายใต้แผงด้วยนะไม่ได้ขายบนแผโอ้ง เอารู้อีกลุงชำนาญแล้วลุงประสบการณ์ไงเขาเรียกอะไรนะอ๋อได้ยินเพื่อนเล่ามาเหรออ๋อพอดีเพื่อนเล่าให้ฟังสมัยนั้เออนโอ้เข้าใจเคประมายเห็ณนั้นนนะเนอะเคยเห็นเพื่อนนะเคยอืมเห็นเพื่อนเอามาที่โรงเรียน แล้วก็สุอ่ะดท้ายมาก็คือคุณครูก็ไม่รู้ว่าไปเอาสายตามาจากไหนเสือกรู้ด้วยว่าพกมาโดน เห็นจมานักริงต่อนักแล้วจริง ใครฟ้องไม่รู้แต่กูรู้ว่าเห็นเลยเนี่ยน่ะเออเธอเอาประมามาเหรอณนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเด็กยุคนั้นนะอย่างที่เราพูดแหละเนาะมันไม่มีโซเชียลอะเนาะเออินเทออร์เน็ตก็คือไม่มีให้ใช้นะยุคนั้นนะ อะไรคืออินเทอร์เน็ตก่เพราะอนฉะนั้นก็จะขี่จักรยานเล่นกันแบบนี้แหละใช่ถูกคือโซเชียลไม่มีอะไรก็ไม่มี Google ไม่รู้จักก็คืออะไรก็ไม่รู้ค้นหาอะไรไม่ได้เลยแชท GPT อย่าไปคิดว่าจะมีให้ใช้อะไรอย่างมันเงี้ยเป็นสัโอ้มพันธภาพระหว่างคนต่อคนคนต่อคนคือเท่านั้นถ้าไม่ไปคุยกันมึงไม่มีทางที่จะได้รู้จักกันน่ะ ใช่ถูกเพราะฉะนั้นเวลาเห็นไหมโกอ่ะมันจะรู้จักทุกคนเลยไปทักซื้อของได้หมดก็รู้จักอืเออมรู้เพราะถ้าจักหมดยุคนี้เหรออะไรเงี้ยก็เปิดเข้าแอป Delivery สั่งให้ใช่ส่งเออปฏิสัมพันธ์อะไรเงี้ย กับคนมันจะน้อยลงใช่ถูสมัยกประสิทนั้นคือธิภาพเนี่ยพอไปซื้อกับบ้านเฮียทุกวันร้านเฮียทุกวันรู้จักไงก็รู้จักอืสนิทมหมดเหมือนแล้วนางก็บอกว่านางรู้จักทั้งซอยไง แล้วก็ไม่รู้เป็นไรมนุษย์แม่เนี่ยชอบใช้ไปซื้อของจริงนะก็ไม่แปลกเอว่างั้นแม่อไม่ซื้อให้มาทำกับใช้ข้าวก็ลูกปกใช้ใครติเออแม่ไม่ใช้ลูกใช้ใครมันเรื่องใช้พ่อเหรอปกติไปซื้อปลากระป๋องมาหน่อยไปซื้อปลากระป๋องให้กระป๋องสิอะไรอย่างเงี้ย เออะไรออย่างงี้ซื้อน้ำแข็งทุบอย่างเงี้ยชอบใช้ไปซื้อน้ำแข็งทุบฉันอะ เอ้าแล้วไงอ่ะอันนี้คือระบายคแล้ววามในใจเหรอเจ๊ใช้ตอนไหนรู้ไหมใช้ตอนคืนเออขากลับบ้านซอยอะมืดกลัวผีไงแล้วยุคนั้นน่ะเอาจริงๆนะเดินด้วยนะไม่ได้ใช่สิเดินลุงอ่ะคือเดินด้วยไปเดินไปซื้ออะ
เดิอ๋อน ลุงเดินแล้วซอยบ้านเดินมืดมากแล้วกลัวจักรผียานได้ไหมวะจักรยานไม่กล้าอ๋อบางทีเดินกลับก็ได้เข้าบ้านฉันยืนรอคนเดินเข้าซอยจนน้ำแข็งละลายอ่ะเธอ เพื่อนแล้วเหรอ หม่อมแล้วหม่อมไม่หาด่าเหรอเพื่อนเดิน แล้วผมก็แล้วหม่อมบอกให้ไปไม่ด่าเหรอซื้อใหม่ไงเพราะละลายหมดแล้ว เออ น้ำแข็งไปตุ๊บฮะ3 บาทฉันละลายไปครึ่งถุงอ่ะเอ้ยแต่อันนี้ลุงชอบซีนอันนี้นะที่ไปลองชุดนักเรียนกันนะเออเพราะถ้าเป็นยุคลุงนะคือต้องพ่อแม่พาไปเอใช่มันไม่อได้แบบว่ามันไม่ได้อยู่ใกล้บ้านแบบนี้แบบในอืซีรีส์ไงมในซีรีส์มันอยู่ใช่ใกล้บ้านมันเลยเดินไปลองเองไปนู่นเองได้ของลุงนี่คืออู้ต้องเข้าไปนู่นในเมืองอะไรอย่างเงี้ยเพราะบ้านไม่ได้ไม่แต่ว่าอยู่ในเมืองลองก็ลองจริงแต่ว่าถามว่าในปีนะพีเรียดนั้นน่ะถ้าเด็กเท่าเนี้ยก็ไม่ได้ซื้อเองอยู่ดีอ่ะพ่อแม่ก็เป็นคนถูกซื้ออยู่ดีอ่ะเออถูใช่กใช่อาจจะไม่ให้มาลองเฉยๆปะอะไรนะ อาจจะไม่ให้มาลองเฉยๆแล้วไม่เดี๋ยวไปเมื่อในบอกใครปะในซีรีส์อ่ะน่าจะมาซื้อเลยน่าจะซื้อเลแม่ให้กินยเลยอืมแต่ว่าซึ่งเพราะว่าถ้าตอนอย่างที่เรานั้นเนี่ยต้องเป็นบอกกับโพพ่อแม่พารู้จักซื้อกับทุกร้านไงเอร้านอือเสื้อผ้ามนักเรียนนางก็น่าจะรู้จักไงอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่ชอบก็คือสามารถตะได้แล้วพ่อไปจ่ายเออใช่เออทำไมก็เป็นเออแบบนี้จริอันเนี้ยงเป็นงี้จริงเครดิตดีมากจริงพอเนาะยุคลูกเนี่ยตะไว้แบบตะเต็มไปหมดเลยแล้วพ่อแม่ก็มาตามแล้วจ่ายอีนี่ซื้อแล้วเขาร้านนี้กินร้านนู้นออกเขาบอกให้ร้านนั้นเขาไปตามทวงกับพ่อเขาเอเองอบอกขอกินก่อนได้ไหมอ่ะลุงอะไรอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยวโอ้ย เดี๋ยวให้พ่อมาจ่าย ลุงเจเคยติดบะหมี่ประมาณ100 กว่าชามอ่ะ โอ้โโอ้หโหเจ๋เจ๋งเลยนะร้านนะ ก็ก็แบบตอนเย็นก็กินสั่งเสร็จแล้วก็แม่บอกนั่นน่ะแล้วก็ลงเขาก็จดไว้แล้วเดี๋ยวดูดาเอวแม่มาอเอาจ่ายไปมึงแดกอะไรเป็นร้อยชามแต่เอาจริงๆคือสมัยนั้นนะคือเขาเห็นว่าเราเป็นเด็กอะเนาะเขาก็เฮ้ยเด็ใช่กมันมีเงินน่ะแล้วเขาก็รู้จักพ่อแม่เราอะไรอย่างคือเงี้ยมันคือบะหมี่หน้าบ้านนะเออเขาเก็ให้เราเกินออก็เห็นว่าเราเป็นเด็กอะในสมัยนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเป็นแบบเออมันไม่เหมือนยุคนี้ไงยุคนี้คือเหมือนมิจจี้อะมึงเอมากินแล้วอมึงไม่จ่ายมึงเป็นใครมึงเป็นใครในท้องใช่เราถูกใช่ใช่เออสมัยก่อนแล้วก็คือเรารู้จักกันหมดแบบโอ้คล้ายติดบัญชีๆอย่างนี้แหละ ตาได้ทุกเออร้านใช่คล้ายๆอย่างนี้แหละอืรู้จักกันหมมดทุกบ้านแต่พอพูดถึงร้านขายเสื้อนักเรียนแล้วอืมยายพอมาเลยนี่เดี๋ยวจะมโอ้ยองหยิบไม่ถึงโอ้ยฉันรู้นะฉันเธออยากรู้ฉันมีคำถามว่าไม่รู้วิธีการใช้ไม้สอยจริงๆหรือเปล่าไม่มันมารคือมารยาร้อยเล่มยานะเกวียนเหรอมันมันคือรู้อยู่แล้วว่าเขาว่าอยู่ร้านนี้แล้วก็เดินเข้ามาก็คือทำเป็นแซงว่าอุ๊ยหยิบไม่ถึงหยิบไม่ถึงทางงี้แทงว่าทำว่าทำยังไงอะเธอทำไม่แบบว่าเป็นไม่เคยสอนมาซื้อเอฉันหน่องยแล้วเนี่ยนี่คือคนที่แอบหลงรักเขามานานแล้วมองเขาอยู่ที่โรงเรื่องเรียนเรื่องนี้ถามเจได้เจชำนาญมากเลยอันนี้คือเหมือนเขียนมาจากเรื่องของเจ๊เลยที่ไปนั่งดูเขาที่สนามบาสโดยที่ถูเขานักไม่รู้นะบาส โดยที่เขาไม่รู้ด้วยนะถูก ไม่จ้ะของฉันน่ะฉันรู้เขารู้ตายแล้วทำให้ผู้ชายรู้ด้วยอันนี้นักไม่ในบาเรื่องนี้อาจสประจำโรงจะยังไม่เฉเรียนลยก็ได้นะจุกว่ายาเขามาดูเอ้าหรือเปล่าไม่แน่เอเอใชออ่ใครจะไปรู้แต่นี่ขึ้นว่าจริงๆออกัสก็ตอนกำลังชูตบาสก็หันมามองอยู่ว่าแอเขาบเหลมาหรือเปล่าอยู่ออก้าเหรอเออออก้าหรือออกัสนะอ๋อกล้ากล้ากล้าออก้าออก้าออก้าก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าเขามาดูทุกรอบทุกการแข่งขันหรือเปล่าเออคือแล้วในโรงเรียนมันจะมีอยู่แค่เนี้ยสนามบาสสนามบอลทับกันตีเส้นเนาะซ้อนกันเอเล่นอย่างเงี้ยแล้วอ ก็จะต้องไปนั่งดูแล้วยิ่งเป็นต่างจัเขาเล่นงหวัดอะโรงเรียนบาสอยู่มันไม่ได้กว้างนี้เป็น100 เอเคอร์อะถูนึกออกปะกถูกโรงเรียนมันก็มีอยู่มีอยู่แค่นั้นน่ะ3-4 อาคารน่ะเดินกันแบบ4-5 นาทีก็สวนกันรอบ2-3 รอบอะอะไรอย่างเงี้ยถูกเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่อาชิจะรู้จักนักบาสคนนี้เพราะใช่นางแล้วยิ่งเล็ง แล้วยิ่งเป็นนักบาสด้วยเนาะเอาจริงๆนะสมัยนั้นเนาะพวกที่เป็นนักกีฬาโรงเรียนนักอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเท่ในโรงเรียนแทบจะรู้จักหมดเท่มีเสน่ห์ถูหล่อกถูก ฉันบอกเลยนี่คือช้างเผือกแล้วเนี่ยนางก็เห็นต้องเล็งมาไหมเห็นไหมแล้วว่าเห็นไหมตาเห็นไหมมมาแล้วว่าอยู่ที่ร้านเห็นไหมลุงไม่หยุดฉันรู้เลยเนี่ยเห็นปะเห็นเอปะออาชีพเห็นปะแชเหมือนร์ประสบกาเขามารีรณ์ร่วมเสิร์ชจากยายจุกเลยนะเออเจ๋งเลย เห็นปะล่ะจริงๆแล้วเธอเป็นคนช่วยเขียนบทใช่ไหมเธอบอกมา ชอบเออีกอันหอนึ่งคือที่เขาเก็บรายละเอียดดีคือกลัวดำ
เอาจริงๆนะเด็กอายุประมาณเด็กขึ้นมอย่างเงี้ยมันสี่จะมันจะเริ่มรักษาความหล่อแล้วเพราะว่ามันเป็นยุคที่แบบว่าเอ้ยเริ่มจีบสาวเริ่มมีความรักและเริ่มรู้จักความรักดีกว่า มันอืมมีความรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเริ่มตัวเองอ่ะโตแล้โตวแล้วก็ต้องแบบว่าทำตัวให้ดูดีอ่ะให้ไม่ได้เป็นแบบว่าพี่โอ้ต้องก ไปเดิน grooming ตากแดดตัวต้อง ดำอ grooming ย่างนี้เอเหมือนเมื่ออก่อนเออสมัยเออก่อนแล้วไม่ได้แล้วไม่เอาฉันไม่ไปแล้วเพราะฉันกลัวดเอำอเริ่มรู้จักอะไรใช้อย่างนั้นนะเริ่มรู้จักเขาเรียกอะไรใช้ครีมใช้เคลิมแล้วนะสมัยนั้นถ้าเป็นสมัยนั้นก็เป็นอะไรลิปมันนะท่านนิยมสุดๆอ่ะหล่อไม่รู้ฉันไม่ค่อยได้ใช้ไงสมัยนั้นก็โคโลนถ้าเด็กผู้ชายอ่ะโคโลนอ่าเออนั่นอยู่โคโลนโคโลนโคโลนอืมก็นะคือเว้ยแต่มันเริ่มรู้จักรักชอบตรงนั้นเขาจริงเรียกอะไรรักสวยรักงามอ่ะมันรู้จักรักสวยรักงามกันแล้วถ้าอายุน้อยกว่านั้นอ่ะคืออ่ะยิ่งพ่อมาชวนไปทะเลอ่ะมันไปนะสไม่ไปนุกสมัยหมายถึงว่าถ้าเด็กกว่าถ้านั้นน่ะเด็กอ๋อๆเออถ้าเด็กกว่านั้นเด็ใช่กๆไปเที่ยวไปเลมันสนุยกแต่พอมาโตแล้วอ่ะไม่ไปแล้วโอ้ยไม่ไปออกแดละเดี๋ยวดดดำปีเลยกลับมาดำแน่ๆไม่เอาไม่ไปอย่างเงี้ยเริ่มประำโอ้มาณนั้นแหละจริงจริงแต่ว่าเขาทำฉากพวกอย่างนี้ดีนะแต่เนาะว่าการที่มสามขึ้นมสี่อย่างที่เราบอกเนาะมันจะตื่นเต้นไปหมดชุดนักเรียนก็จะชุดใหม่อาคารเรียนจะเปลี่ยนอาคารใหม่เอออย่าต้องเปลี่ยนเอาคารออต้องเปลี่ยนเพราะว่าอาคารเรียนมต้นเนี่ยอาคารนี้แล้วเราก็จะมองว่านั่นคืออาถ้าคารอย่างเมื่อก่อนของที่มปลายสมัยลุงแล้วถ้าประถมก็คือเป็นอาคารชั้นเดียวพอมัธยมก็จะเป็นอาคาร2 ชั้นอะไรอย่างเงี้ย อะไรแบบนั้นมันจะมีแบบเปลี่ยนอาแล้วชุด คารปุ๊บเหมือนอาคารที่เราอาคารนี้น่าอยู่อะไรแบบเนี้ยใช่แล้วชุดนักเรียนมันจะเป็นชุดที่แบบของนักเรียนมปลายที่มันจะไม่เหมือนกับมต้นที่ผ่านๆมาละมันจะมีความรู้สึกว่าตัวเอโตงเนี่ยโตแล้วอือืมมแล้วต้องนอนคนเดียวแล้วการนอนคนเดียวครั้งแรกเนี่ยแบบนี้เลยมันจะคิดไปหมดว่าแบบจะมีตัวอะไรโผล่มาไหมวะเออแต่ของฉันยังดีหน่อยมันมีมุ้งไงกลางมุ้งมันยังเหมือนแบบกลางกั้นอาณาเขตแต่ไม่มีและตัวอะไรเข้ามาได้แต่โกไม่มีมุ้งไม่มีเหล็กดัโอ้ดเอ้ยไม่ใช่ไม่มีมุ้งลไม่มีวดเลยลูกมุ้งลวดโกยุงไม่หามโกเหรอลูกคือนั่แม้แต่นน่ะถึงนะที่บอกว่าที่เรียนตรงนั้นน่ะเช้าอากาศมันยังดีมาคืออยู่แล้วมันต่างจังหวัดไม่ด้วยไงลุงมาเลเรียก็เลือดออกอ่ะ ใจเย็น ไปค่ะเลือดฉันก็อยู่ออกอ่ะต่างจังหวัดฉันอยู่ต่างจังหวัดยุงเยอะนะเจ๊ใช่เจ๊อืมฉันนอนในต่างจังหวัดห้องฉันอายุเยอะ นอนในห้องปิดหน้าต่างฉันยังต้องกางมุ้งเลยอ่ะใช่อยู่เราอยู่ชั้น 2บ้านชั้น 2บ้าน2 ชั้นชั้น 2ยังก็ต้องกางมุ้งนะเพราะมันฉันก็2 ชั้นมีชั้นนอนเปิดบนกับชั้นใต้ถุนแล้วยิ่งบ้านแบบเนี่ยไม่มีได้ติดแอร์สมัยก่อนเนาะมันแอร์แพอืมงเนาะสมัยก่อนใช่นะหายากบ้านที่ติดแอร์คือต้องบ้านมีตังค์จริงอะสมัยก่อนอะก็เป็นแล้วอย่างนี้แหละพัดลมเปิดพัดเราก็ลมอย่างเงี้ยต้องเปิดก็แล้วก็ต้องเปิดหน้าต่างนอนอะตอนกลางคืนอะเพราะว่าไม่งั้นมันโชคร้อนอะไรอย่างเงี้ย เโชคออแต่ให้ร้อนใช่ไงก็ไม่ใช่ร้อนเท่าตอนนี้หรอกค่ะผ่านไป จริงพูดดีก็ถูกอีกตอนนี้เหขนาดมือนโดนต้ขมเนาะเหมือนโดนไม่ต้ม ขนาดนี้พวกเราคือซ้อมกัน เราแล้วค่ะ ตกนรกเหรอ เอ้ยน่ารัก move คือเดี๋ยวพอดูเดี๋ยวยังไงอ่ะคะเอาตาลุงเอานะให้จบคือหมายถึงว่าพอดูมวลรวมแล้วว่ามันมีความสดใสของวัยของวัยของใช่เด็กมันดูแล้วมันอมยิ้มตามมันดูแล้วมันสดใสมันดูแล้วมันทำให้เราย้อนนึกไปถึงช่วงอายุเราตอนนั้นน่ะอืที่มันไม่ต้องมคิดอะไรเยอะนึกออกปะเอจริงอมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะตื่นเช้ามาไปเจอเพื่อนไปเรียนหนังสือไปเล่นกลับบ้านมาไปดูเเรียนอ่านออการ์ตูนเล่นเกมมันไม่มีอะไรจบไปเยอะนะใช่อืมเออจริงคือจริงที่เจกจะชีวิตมันบอกอ่ะอ่าที่เจว่า กจะบอกอ่ะคือเธอเสียงดังฉันจะจดชื่อส่งครู เออซึ่งซึ่งไม่รู้สมัยนี้เราไม่รู้เนาะว่ามันยังมีอะไรคือแบบนี้ไหมว่ายัเนาะงมีหรือคือเปล่าฝากน้องๆคือมาบอกทีเข้าใจไหมและอีกคนจดเนี่ยจะต้องโดนกาหัวมึงแม่งขี้ฟ้องเพื่อนยังไม่ชอบไงอีกคนเนี้ยเอเพื่อนยังไม่ค่อยชมึงเป็นอะไรอบเพราะว่ามึงชอบจดปีชื่อสอส่งงเพราะอีนี่ขี้ฟ้อง เออ เนี่ยจะอะไรมาแล้วอย่างเงี้ยคุณครูคะวันนี้กิตตินเสียงดังด้วยค่ะเนี่ยอะไรอย่างเออวันอะไรนี้เขาแกล้งอย่างเงี้ยวันนี้นี่แกล้งเพื่อนค่ะครูอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเสร็จแล้วนี่ก็มึงก็ขี้ฟ้องอยู่นั่นแหละเออพูดคำหยาบค่ะมันพูดคำหยาบ เออ สมัยก่อนมีนะห้ามพูดคำหใช่ยาใช่ใช่บมีใช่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 ในห้อเอองเรียนในห้เออองเรียนเออใช่ใช่พูดคำหยาบไปฟ้องจดกันไปฟ้องมันพูดคำหยาบ เนาะอ่ะ มันก็ได้ move บรรบ้าง ยากาศ move มาเป็นอืมโกหนึ่งโกสองบ้างอืวันนี้โกหนึ่งโกมสองคือวันนี้ชัดเจนเลยนะว่าโก 2ฝั่งไหนโก 1วะโปรเกสกับคนเราเอานี้เนี่ยโกหนึ่งคือเป็น
โบเกตอ่ะ โกโกสองอ่ะชอบแล้ว ใช่ ต่อยส้มให้เขาขนาดนั้นเธเออ อ คือชอบตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำนะลุงว่า อันเนี้ยคือ Love at First Sight อืม จังหวะตกหลุมรักของแท้เลถูยอ่ะ กคือมองเขาตลอดเวลากลางจริงคืนก็มองตั้งแต่ขนมองเขาของแล้วเห็นปะถูแต่น้องเกบอกแต่ขนออของแล้วลุงว่าตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละ เอคืออคือโกหนึ่งเป็นโกหนึ่งเป็นความสดใสของโลกนี้อะเออนางมันมีความจริงสดใสจริงๆนางแป้นแลนตลอดเวลาถึงบอเอกว่าไอ้เด็กอคนเนี้ยแสบมาก คือคือคืออย่างงี้มันเป็นความรู้สึกว่ามันเป็นการเหมือนเรียกร้องความสนใจโดยไม่ต้องออกแรงอะ อืมนึกออกไหมคือการที่ตัวเองวกเว้นมันทำให้คนอื่นมาสนใจคนต้องด้วยอ่ะหันมองอ่ะเนาะคนเต้องหันมองออแล้วบางคนเออก็จะเอ็นใช่ดูนึกออกไหมคือโอ้โหเออตัวเท่าเมี่ยงเอออะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้นอ่ะใช่ไหมแหมโอ้แล้วพอโหลูกวันสงกรานต์เขามาช่วยเราล้างหน้าอย่างเงี้ยฉันว่าวันกลับบ้านไปนี่โอ้โหฝันไปถึงไหนละอัใจนนั้นเธอเย็นค่ะค่ะจุก นั่นเธอค่ะ อันนั้นเธอค่ะจุก อันนี้คือเด็กมปลายค่ะหนูคะมไม่สี่ค่ะเจค่ะคะถ้าเป็นฉันจะไม่ยอมฉันจะไม่รอให้เขามาป้ายหน้าให้คนอื่นมาป้ายหน้าฉันจะแกล้งทำเป็นว่าโอ๊ะอะไรเข้าตาไม่รู้อืมเขาเลยไม่ชูดเธอไงถูกค่ะเพราะเขาดูออกไม่ไงคะฉันบอกว่าเป็นอีฟคอร์สที่ว่าถ้ามีโอกาส ใช่ก็ก็ใช่ไงหมายถึงว่าเขาก็จะไม่ชูดสเธอไงมัยนั้นนะฉันมันไม่นะแบบมันไม่เหมือนอย่างนี้ไง รักเนื้อสงวนตัวมากฉันไม่นั่นเลยถ้าโลจิกแบบนี้ก็คือโลจิกที่เป็นเท็จ อืมแล้วก็คือข้ามมีเศไปเลยษเหรอก็คือเอลไปเลยคีย์เป็นเอลไปเลย ขอใช้คำว่านิเศษนิเศษซ้อนนิเศษอย่างนี้อ่ะมีประเด็นอะไรอีกทุกคนมาเมาส์มาหมอยให้พวกเราฟังได้นะจ๊ะแล้วทุกคนใครเห็นด้วยกับเราไหมว่าโกสองชอบก่อนใช่แล้วก็แต่น้องๆแต่แบบแต่แต่ใครที่อ่านพี่คะนิยายชีวิตนี้มาไม่ต้องก็ยังมีมาสปอยแล้วนะเขามีนิยายอืมใช่ไหมมีมีใช่ใช่ไม่ต้องมาบอกอุ้ยพี่เขานี่มันชอบก่อนตั้งแต่ตอนนั้นไม่ต้องนะเราขอเดาของเราแบบนี้ไว้ก่อนใครพี่คะนี่มามันส้มสปอเขียวหวานย ค่ะไม่ใช่แมนดารินเออ อะไรอย่างเงี้ยใครไม่สปอต้องยเราจะบล็อก อืมใครใครสปอยสปอเดี๋ยวจะบังย คับให้โอนเงินนะ เออฉันจะให้ผีไปหลอกเธอนอนคนเดียวใช่ไหม ใครฉันรู้นะ สปอยนะฉันจะส่ง QR ไปให้ทุกวัน โอเคอ่ะทุกคนครับเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้แล้วกันนะครับว่ากับ ปู EP เรื่องหนึ่งเนาะ เนาะ EP แรอืมกเนี่ยมันปูเนื้อเรื่องอใช่ยู่แล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วยว่า EP 2จะมาเมื่อไหร่ยังไงและใครจะมาบ้างนะครับครับเนาะแล้วก็คลิปนี้ดีแคปของต้นส้มอยู่บ้านเขาแต่ผลส้มหล่นมาบ้านเราตลอดเลยจบแล้วจ้า พบกันใหม่คลิปหน้านะครับไปละครับสวัสดีครับสวัสดีครัสวัสดีครับบบ๊าบายย